ครับวันนี้ร้านออรุ่งเรืองจะพามาดูเครื่องตัดหญ้านะครับตัวนี้เป็นของยี่ห้อกิฟต์นะครับ235นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน2 จังหวะนะครับเดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูนะครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อทางร้านออรุ่งเรืองได้เลยนะครับ